สิ่งที่เราทำคือการทำงานฝีมือที่ไม่ฝืนกฎธรรมชาติ ที่คนเรียกกันว่าเลิศหรูผมว่าต้องไม่เลิศลอยนะ เราเริ่มด้วยศาสตร์แล้วจบด้วยศิลป์ผมเริ่มจากการทำขนมในครัวที่บ้านในชื่อมิสเตอร์ชูครับ ผมทำขนมคนเดียวเดือนละ1 อย่าง ผ่านไปสักพักคิวก็เริ่มยาวมาก จนกว่าจะถึงคิวก็ได้เวลาทำขนมอย่างใหม่แล้ว กลายเป็นต้องอดขนมตัวนั้นไป แต่ก็ยังมีคนพร้อมจะรอเพื่อลองขนมใหม่อยู่ดี ผมมองว่าคนรักขนมกลุ่มนี้มีลักษณะพิเศษ คือไม่ได้มองว่าขนมเป็นแค่ของกิน แต่เสพมันในฐานะงานศิลป์ที่ไม่ใช่แค่การผลิตซ้ำผมรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ตอบโจทย์ของพวกเขาผ่านการสร้างสรรค์และค้นหาสิ่งใหม่ แต่ก็รู้สึกผิดที่หลายคนต้องอดขนมที่เล็งไว้เหมือนกัน ผมอยากให้คนได้ทานขนมที่อยากทาน แต่ก็ไม่อยากสูญเสียอิสรภาพในการทดลอง เลยมองหาวิธีที่จะมาแก้ปัญหานี้และคิดว่า Sauvage คือสิ่งนั้น ขนมของเราไม่ใช่ขนมฝรั่งเศสตามขนมนะครับ คือเราทำขนมที่มีต้นกำเนิดในฝรั่งเศสก็จริง และใช้เทคนิคกับความละเมียดละไมแบบฝรั่งเศสครบถ้วน แต่ก็จะมีดีเทลของความเป็นตัวตน และการตีความของคนสร้างขนมที่ไม่มีใครซ้ำกันชัดเจนอยู่ เหมือนที่ผมเอาขนมที่มีอยู่เดิม มาเล่าด้วยเสียงของมิสเตอร์ชู Sauvage ตั้งใจจะเป็นแพลตฟอร์ม เป็นอีโคซิสเต็มให้ผู้คนที่มีแพชชั่นในขนมและแชร์ปรัชญานี้มาสร้างและเสพขนมด้วยกัน และมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันอย่างตรงไปตรงมา ครัวของเรามีอุปกรณ์ที่จัดเต็ม และมีทีมงานที่มุ่งมั่น แต่เปิดใจกว้างพร้อมแลกเปลี่ยนความรู้ และพัฒนาฝีมือเสมอ เราเป็นกันเองกับทุกคน แต่จริงจังกับขนมมากๆ Sauvage ไม่ใช่แค่ร้านขนม แต่จะเป็นกึ่ง Atelier กึ่ง Gallery ที่คิวเรตงานขนมของศิลปินนักทำขนมมารวมกันนำเสนอให้ลูกค้าที่ก็มีแพชชั่นในขนมไม่แพ้กันนั่นจะทำให้ Sauvage ไม่มีวันหยุดนิ่ง เพราะงานศิลป์ที่แท้จริงไม่มีวันแล้วเสร็จ และขนมที่อร่อยถูกปากเราที่สุด ก็ยังรอให้เราค้นพบมันอยู่ ผมจุลพัฒน์ตอนนี้เป็น Pâtissier in Residence ของ Sauvage ครับ สมัยไปเรียนวรรณคดีฝรั่งเศสที่ปารีส ผมเคยถูกแซวว่าชื่อผมอ่านกลับหลังได้ว่าปัจจชูซึ่งแปลว่าแป้งชู ตอนนั้นก็แค่ขำๆไป แต่วันนี้ก็กลายเป็นช่างทำขนมเต็มตัวไปเสียแล้ว คงเป็นชะตาฟ้าลิขิตมั้งครับ